Welcome to Dr. M Podcast สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกับรายการ Dr. M Podcast กับผมหมอแอมในอาทิตย์นี้นะครับเราจะมาคุยกันในตอนที่ว่ากาแฟมีผู้ฟังผู้ชมหลายท่านเนี่ยถามเข้ามาเรื่องสรรพคุณข้อดีของกาแฟข้อเสียของกาแฟเราเริ่มต้นกันเลยแล้วกันกาแฟครับเป็นอาหารที่อยู่กับมนุษย์เรามาช้านานกาแฟนี่จริงๆแล้วเนี่ยสารออกฤทธิ์นั้นเนี่ยก็คือคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยมีสารออกฤทธิ์หลายอย่างนะครับวันนี้หมอจะแยกเป็น2ส่วนที่1คือประโยชน์ของกาแฟแล้วก็ส่วนที่2ครับก็คือข้อเสียของกาแฟแน่นอนนะครับกาแฟหรืออาหารทุกชนิดบนโลกเนี่ยหมอมักจะไม่ตอบว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเพราะตัวอาหารต่างๆนั้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากธรรมชาติให้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยรับประทานแล้วดีใครรับประทานแล้วไม่ดีตัวอาหารเนี่ยเขาไม่ได้ผิดเพียงแต่ว่าเหมาะกับใครแค่นั้นเองงั้นวันนี้กาแฟก็เช่นกันครับทุกอย่างที่เป็นอาหารต้องดำเนินตามทางสายกลางทานเยอะเกินไปคิดไว้เลยอาจจะเกินอาจจะไม่ดีทานน้อยเกินไปอาจจะไม่ออกฤทธิ์อาจจะไม่ได้ผลกาแฟเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆที่มีสารคาเฟอีนอยู่ในนั้นมีอะไรบ้างครับมีชานะครับมีกาแฟมีโกโก้มีช็อกโกแลตมีน้ำอัดลมนะครับมีเครื่องดื่มบำรุงกำลังมียาหลายชนิดที่ใส่คาเฟอีนมีพืชที่ชื่อว่าเยอร์บ้ามาเต้มีพืชที่ชื่อว่ากัวราน่าทั้งหมดเนี่ยคือญาติพี่น้องกันหมดที่มีสารคาเฟอีนอยู่ในนั้นย้อนกลับไปเลยครับตามประวัติ2,737 ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 2,157 ปีก่อนพุทธศักราชได้มีประวัติเขียนไว้ว่าจักรพรรดิชาวจีนครับชื่อจักรพรรดิเชินหนุงท่านต้มน้ำเดือดอยู่แล้วกิ่งใบชาเนี่ยหล่นลงไปในหม้อต้มนั้นพอท่านเอากิ่งออกใบไม้ออกโอ้กลิ่นดีนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเครื่องดื่มที่ผสมคาเฟอีนที่มนุษย์ดื่มครั้งแรกหลังจากที่กษัตริย์จักรพรรดิชาวจีนเนี่ยท่านค้นพบชาหลังจากนั้นอีกนานหลายร้อยปีเนี่ยมาจนถึงคริสตศตวรรษที่9เราก็มีประวัติเพิ่มเติมเข้ามาว่าชาวเอธิโอเปียเขามีรูปวาดเลยว่าชื่อดังด้วยว่าคาวดี้คนเลี้ยงแพะชาวเอธิโอเปียคนนี้เนี่ยก็เลี้ยงแพะไปนะครับแล้วเจ้าแพะเนี่ยก็ไปกินเมล็ดกาแฟดิบแล้วก็คึกคักแรงเยอะคนเลี้ยงแพะก็เลยเอามาทานด้วยแล้วก็มีพลังกำลังวังชาในประวัติเขาว่าอย่างนั้นหลังจากเวลานั้นมาจนถึงเวลานี้มนุษย์ก็เลยได้รู้จักกับกาแฟเนี่ยเขามี2สายพันธุ์หลักๆนะครับในโลกใบนี้1ก็คือกาแฟพันธุ์โรบัสต้าต้นกำเนิดนานมาแล้วครับเจอในภาคกลางและภาคตะวันตกของทวีปแอฟริกาอีกชนิดหนึ่งครับเขาเรียกว่ากาแฟอาราบิก้าต้นกำเนิดอยู่ในประเทศเอธิโอเปียและก็ประเทศเยเมนปัจจุบันนี้ครับมนุษย์ทั่วโลกเนี่ยเขาทำการวิจัยไว้ประมาณ 80% เนี่ยทานคาเฟอีนทุกวัน 80% ของคนทั้งโลกแบ่งออกเป็น 71% ทานกาแฟ 16% ทานน้ำอัดลมนะครับน้ำเครื่องดื่มบำรุงกำลังแล้วก็ 12% รับประทานชาจะเห็นว่าคาเฟอีนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเด็กๆพ่อแม่ไม่ให้ทานเนาะพอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยนะครับเริ่มจะสอบเริ่มจะอ่านหนังสือก็จะเริ่มแล้วนะครับไม่เราทานก่อนก็เพื่อนๆชักชวนวันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเขามีประโยชน์และเขามีโทษอยู่ในนั้นหรือเปล่างั้นเวลาเราคุยเรื่องกาแฟเนี่ยก็หมายถึงคาเฟอีนไปโดยปริยายและเวลาเราพูดถึงคาเฟอีนก็หมายถึงช็อกโกแลตหมายถึงโกโก้หมายถึงน้ำอัดลมคราวนี้เรามาดูระดับคาเฟอีนในอาหารหรือว่าในเครื่องดื่มกันซะหน่อยยกตัวอย่างประมาณแก้วเล็กแล้วกันเนาะแก้วเล็กเนี่ยประมาณ8ออนซ์นะครับหรือประมาณ240ซีซีในเอสเพรสโซ่จะมีคาเฟอีนสูงถึงประมาณ240ถึง720มิลลิกรัมโอ้สูงเลยนะครับกาแฟดำมีประมาณ100ถึง200มิลลิกรัมแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่เผ่าพันธุ์แล้วแต่ชนิดอะไรที่เกินกว่านี้ก็จะกระตุ้นเยอะแล้วครับเดี๋ยวจะดีดเดี๋ยวจะโอ้โห alert นะครับเดี๋ยวจะกระปรี้กระเป๋ามากเกินไปเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับมีประมาณ50ถึง160มิลลิกรัมต่อ240ซีซีชามีประมาณ40ถึง120มิลลิกรัมคาเฟอีน
เยอร์บ้ามาเต้เป็นพืชชนิดหนึ่งในแอฟริกาในอเมริกาใต้เนี่ยเขาเอามาต้มน้ำนะครับมีคาเฟอีนอยู่ในนั้นประมาณ65ถึง130มิลลิกรัมในน้ำอัดลมก็มีนะครับใครๆให้เด็กๆกินน้ำอัดลมเนี่ยต้องระวังว่ามีคาเฟอีนเยอะนะครับประมาณ20-40มิลลิกรัมในโกโก้มีประมาณ2-10มิลลิกรัมในช็อกโกแลตก็มีนะครับมีคาเฟอีนประมาณ2-10มิลลิกรัมเช่นกันในกาแฟดีแคฟนะครับเขาเรียกกาแฟดีแคฟฟิเนตหรือว่าเอาคาเฟอีนออกไปแล้วโดยกระบวนการนะครับก็ยังมีคาเฟอีนนะครับหลายท่านบอกโอ้ดิฉันผมเข้าไปร้านกาแฟกินดีแคฟครับทำไมตอนกลางคืนนอนไม่หลับครับหมอแอมเพราะยังเหลือคาเฟอีนนะครับประมาณ 3% คือเขาสกัดแล้วแต่สกัดได้ประมาณ 97% ยังเหลืออยู่1แก้วเนี่ยประมาณ 3-12 มิลลิกรัมในช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งนะครับดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยประมาณ30กรัมต่อชิ้นเนี่ยมีคาเฟอีนประมาณ 5-35 มิลลิกรัมอันนี้ตัวอย่างคร่าวๆเนาะใครอยากรู้เพิ่มเติมลองกดดูในอินเทอร์เน็ตหมอแค่มาเล่าให้ฟังว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีคาเฟอีนมากน้อยแค่ไหนคราวนี้ก่อนจะไปเรื่องประโยชน์และก็โทษมีการพูดคุยกันมากเหลือเกินว่าทำไมบางคนกินกาแฟแล้วดีทำไมคนกินกาแฟก่อนนอนแล้วหลับได้บางคนกินแค่ช่วงบ่ายกลางคืนไม่หลับซะและทำไมมนุษย์เราแต่ละคนต่างกันจังในปัจจุบันมีการวิจัยออกมารองรับแล้วนะครับว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยไม่เหมือนกันสักคนนะครับโดยเฉพาะเรื่องยีนหรือว่าเจเนติกยีนหรือรหัสพันธุกรรมในร่างกายเราเนี่ยอันนี้ฟังดีๆจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ยีนในปัจจุบันที่วิจัยว่ามีส่วนรับผิดชอบสำคัญในเรื่องของการจัดการขจัดคาเฟอีนในร่างกายเราเวลาเรารับประทานกาแฟครับหรืออะไรก็ตามที่มีคาเฟอีนเขาก็จะถูกเข้าไปในร่างกายเพื่อออกฤทธิ์คาเฟอีนเวลาเรากินเนี่ยนะครับประมาณ20นาทีจะเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดแล้วเริ่มออกฤทธิ์แล้วและจะออกฤทธิ์สูงสุดเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงแสดงเวลาเรากินกาแฟไปปุ๊บอีก1ชั่วโมงเนี่ยมาเต็มเลยนะครับก็รู้สึกกระปรี้กระเป๋าทำงานได้มีเจเนติกอยู่ 2-3 ตัวหมอจะเล่าชื่อให้ฟังตัวที่1ครับชื่อว่ายีน VDR ตัวที่2นะครับชื่อไซโตโครม P1A2 CYP1A2 ตัวที่3ครับชื่อว่า ADORA2A ชื่อง่ายๆเขาเรียกแบบนี้จริงๆก็ยังยากอยู่เนาะชื่อเต็มๆเขาชื่อ Adenosine A2A receptor ยีนเหล่านี้แหละครับคือตัวกำหนดว่าทำไมบางคนกินแล้วเอฟเฟกต์เยอะทำไมบางคนทานแล้วมีผลกระทบน้อยเอาตัวที่1ก่อนครับไซโตโครม P1A2 ก็คือการเผาผลาญคาเฟอีนออกจากตับบางคนครับก็จะมีรหัสพันธุกรรมแบบหนึ่งบางคนก็มีแบบหนึ่งหมอแบ่งเป็น2แบบแล้วกันว่ามีกลุ่มที่1เขาเรียก fast metabolism หรือเอาคาเฟอีนออกจากร่างกายได้เร็วกว่าปกติกลุ่มที่2ครับคือกลุ่ม slow metabolism คือการเผาผลาญคาเฟอีนออกจากร่างกายช้ากว่าปกติหมอเนี่ยเป็นชนิด slow นะครับหรือชนิดช้าเมื่อก่อนหมอก็ไม่ทราบใช่ไหมครับเวลาเราเรียนแพทย์เนี่ยเราก็ง่วงเราก็เหนื่อยเราก็นอนน้อยเราก็เติมกาแฟเช้าเรากินไปแก้วพอสัก11โมงเราทานอีกแก้วพอเราทานอาหารเสร็จประมาณบ่ายโมงบ่าย2เริ่มง่วงอีกแล้วก็เดินไปซื้อกาแฟแก้ว4โมงง่วงอีกกินอีกแก้วนึงเมื่อก่อนหมอทานวันละ4แก้วไม่รู้ตัวเลยว่าแก้วที่1ก็ดีแก้วที่2ก็ดีทำไมบ่ายๆเราปวดหัวทำไมเรามึนหัวทำไมเราใจสั่นทำไมเรารู้สึกแปลกๆเราก็นึกว่าเรานอนน้อยเราก็เติมเข้าไปอีกหลายๆท่านอาจจะมีประสบการณ์แบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรจนหมอเนี่ยมาเจาะรหัสพันธุกรรมตัวเองเลยรู้ว่าตับเราเนี่ยเผาผลาญคาเฟอีนได้ช้ากว่าปกติเพราะรหัสพันธุกรรมเราเป็นแบบนั้นถ้ารหัสพันธุกรรมเป็น slow metabolism หรือเอาคาเฟอีนออกจากร่างกายตัวเองได้ช้าคำแนะนำก็คือ 1. ไม่ทานคาเฟอีนเลยดีที่สุดหรือถ้าจะทานเนี่ยทานได้วันหนึ่งไม่เกิน100 ถึง 150 มิลลิกรัมคาเฟอีนต่อวันนั่นก็คือวันละไม่เกิน1แก้วถ้าเกิน1แก้วคาเฟอีนก็อยู่ในร่างกายเรานานนอนไม่หลับนะครับรู้สึกปวดหัวรู้สึกมึนหัวกระตุ้นมากเกินคราวนี้คนที่เป็นพันธุกรรมแบบเผาผลาญคาเฟอีนได้เร็วนี่แหละครับคือกลุ่มคนที่เมื่อก่อนหมอก็สงสัยว่าเราทานแค่ตอนบ่าย3แก้วเดียวทำไมกลางคืนเรานอนไม่หลับเลยเพื่อนเราหรือว่าบางทีพวกเพื่อนฝรั่งเนี่ย
เราไปทานข้าวเย็นกับเขานะครับประมาณ3 ทุ่มกำลังจะเลิกแล้วเขาสั่งเอสเพรสโซ่มาเฉยเลยเขาสั่งคาปูชิโน่มาเฉยเลยแล้วก็ทานเขาบอกกลับไปบ้านเขาหลับสบายถ้าเป็น fast metabolism ก็คือเผาผลาญได้เยอะนะครับวันหนึ่งเนี่ยสามารถรับคาเฟอีนได้ถึงประมาณ400มิลลิกรัมต่อวันก็คือทานวันหนึ่ง4แก้วเขายังเฉยๆเลยอันนี้คือเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังนะครับว่าทำไมบางคนกินดีบางคนกินไม่ดียีนอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัว adenosine A2A receptor อันนี้ก็คือเป็นตัวรับนะครับสารในสมองนี่แหละครับว่าทำไมบางคนเวลาเราทานกาแฟแล้วกระตุ้นมากเกินปวดหัวบางคนกระตุ้นดีจังไม่ง่วงทำงานได้เยอะนี่คือรหัสพันธุกรรมฉะนั้นก่อนที่หมอจะเดินหน้าเข้าไปสู่บทต่อไปที่ว่าประโยชน์ของกาแฟเราถึงต้องมารู้ว่าอ๋อไม่ใช่ฟังหมอแอมพูดเสร็จแล้วหมอแอมว่าดีนู่นดีนี่ดีนั่นทำไมผมกินแล้วแย่ผมก็พยายามอยากจะกินให้ได้ถ้าเราเป็นชนิดที่เราเซนซิทีฟกับกาแฟเราก็ไม่ควรจะกินนะครับคือเราต้องฟังเสียงร่างกายเราของบางอย่างหมอว่าดีของบางอย่างหมอว่าไม่ดีเรายังมีอย่างอื่นทดแทนนะครับไม่ได้แปลว่าโอ้ขาดตัวนี้ไปเดี๋ยวจะแย่เลยคราวนี้เราไปดูประโยชน์ของกาแฟกันครับข้อที่1กาแฟเนี่ยเป็นแหล่งอาหารสำคัญของสารต้านอนุมูลอิสระคือในเมล็ดกาแฟเนี่ยมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์สารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากเยอะอยู่ในระดับท็อปเลยนะครับของอาหารทั้งหมดบริษัทหลายบริษัทหมอเห็นนะครับเขาเอาเมล็ดกาแฟเนี่ยมาทำเป็นครีมทาหน้านะครับมาทำเป็นแมสหน้านะครับนั่นก็คือว่าสรรพคุณในด้านสารต้านอนุมูลอิสระในเมล็ดกาแฟประกอบไปด้วยวิตามิน B1 วิตามิน B2 นะครับหรือไลโบฟลาวินวิตามิน B3 หรือไนอาซินวิตามิน B5 หรือแพนโทเทนิกแอซิดโฟลิกนะครับวิตามิน B9 มีแมงกานีสมีโพแทสเซียมมีแมกนีเซียมมีฟอสฟอรัสนั่นคือประโยชน์ของเมล็ดกาแฟประโยชน์ข้อที่2ครับในเมื่อกาแฟเนี่ยมีสารคาเฟอีนอยู่ในนั้นเยอะก็จะมีฤทธิ์กระตุ้นสมองกระตุ้นยังไงทำไมคนติดกันทั้งโลกทำไมคนกินกันทุกเช้าจนมีคำพูดเยอะแยะมากมายว่าถ้าเช้านี้ยังไม่ได้ทานกาแฟอย่าเพิ่งมาคุยงานกับผมก็คือเจ้าคาเฟอีนเนี่ยไปยับยั้งการออกฤทธิ์ของสารที่ชื่อว่าอะดีโนซีนเจ้าสารอะดีโนซีนตัวเนี้ยมีฤทธิ์ผ่อนคลายสมองทำให้เราง่วงนอนพอคาเฟอีนไปบล็อกหรือว่าไปหยุดเขาสมองก็ตื่นตัวสิครับเพราะว่าตัวหนึ่งที่ทำให้อยากง่วงอยากนอนผ่อนคลายโดนบล็อกหรือโดนหยุดไปซะและทำให้สมองหลั่งฮอร์โมนหรือว่าสารที่กระตุ้นสมองมากขึ้นครับก็คือโดปามีนนอร์เอพิเนฟรินเนี่ยทำให้เราสมองตื่นตัวทำให้เรากระปรี้กระเปร่าทำให้เราคิดงานได้นั่นก็คือเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่ว่าทำไมเวลาเราทานกาแฟเข้าไปปุ๊บอีกสัก20นาทีเริ่มมาและสัก1ชั่วโมงรู้สึกทำงานได้จริงๆแล้วนี่คือสิ่งสำคัญนะครับว่าในปัจจุบันที่หมอพูดไปหลายตอนว่าคนเราในปัจจุบันเนี่ยเรานอนไม่ดีคุณภาพน้อยลงเรานอนดึกนะครับเรานั่งสมาธิน้อยเราหลับไม่ลึกพอตื่นมาพลังเราก็ขาดแคลนพอพลังเราขาดแคลนเราก็เติมอาหารกระตุ้นเข้าไปถ้าทำวันหนึ่ง2 วันทำบางครั้งนานๆทำทีคงไม่เป็นไรแต่หลายคนเนี่ยทำแบบนี้เป็นกิจวัตรเกิดผลเสียนะครับไม่ใช่เป็นการที่จะเป็นยาวิเศษว่าเมื่อคืนนอนไม่ดีพอตอนเช้าปุ๊บเติมกาแฟเข้าไป1แก้วแล้วดีพอพลังหมดเติมอีกแบบเนี้ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเอาในอนาคตข้อที่3มีการวิจัยไว้ว่ากาแฟเนี่ยสามารถเพิ่มการเผาผลาญในร่างกายเราได้ผ่านสารที่ชื่อว่าคาเฟอีนผ่านสารที่ชื่อว่าทีโอไฟลินมีการวิจัยไว้ใน American Journal of Clinical Nutrition และก็ Annal of Nutrition and Metabolism ว่าการทานกาแฟเนี่ยสามารถเพิ่มการเผาผลาญและอุณหภูมิการเผาผลาญในร่างกายได้ประมาณ 3-11% และมีการวิจัยไว้ใน American Journal of Physiology ในปี 1995 กาแฟเนี่ยสามารถเพิ่มการเผาผลาญหรือเผาผลาญเซลล์ไขมันได้แบบนี้หลายๆคนชอบใช่ไหมครับในการวิจัยเนี่ยเขายังระบุไว้ด้วยว่าในคนหุ่นปกติเนี่ยสามารถเพิ่มการเผาผลาญไขมันได้ถึง 29% แล้วในคนหุ่นอ้วนหรือว่าคนเป็นโรคอ้วนเนี่ยเพิ่มการเผาผลาญได้ 10% นี่ก็คือประโยชน์ของกาแฟในเรื่องของการเผาผลาญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบูสต์เมตาบอลิซึม
ไม่ว่าจะเป็นการสลายเซลล์ไขมันในร่างกายเป็นต้นมีการวิจัยอีกอันหนึ่งครับในข้อที่3นี้ว่า International Journal of Obesity นะครับก็คือสมาคมโรคอ้วนเนี่ยแหละครับในปี 1999 เนี่ยเขาเจอว่าการกินกาแฟเข้าไปนะครับเจ้าคาเฟอีนเนี่ยไปกระตุ้น Noradrenaline Induced Lipolysis ก็คือฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มากระตุ้นให้เซลล์ไขมันเขาทำลายหรือเผาตัวเองแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับที่หมอพูดอยู่เนี่ยกาแฟดำนะครับไม่ใส่น้ำตาลนะครับไม่ใช่ตัวคาเฟอีนมีฤทธิ์เผาผลาญไขมันแล้วเราไปเจอกับน้ำตาลหลายช้อนไปเจอกับครีมเทียมหลายช้อนไปเจอกับนมข้นอีกหลายช้อนเสร็จเลยนะครับบทนี้เราคุยเรื่องกาแฟดำกันอยู่นะครับและเดี๋ยวตอนโทษของกาแฟเนี่ยเดี๋ยวจะมีหลายอย่างมาเล่าให้ฟังข้อที่4ก็คือกาแฟเนี่ยมีฤทธิ์ในการเพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายมีการวิจัยไว้เช่นกัน International Journal of Sport Nutrition and Exercise Metabolism ในปี 2004 การทานกาแฟเนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าเรี่ยวแรงได้ประมาณ 11-12% ข้อที่5ครับมีการวิจัยใน Archive of Internal Medicine Research เขาเป็นการเอาการวิจัยหลายๆอันเนี่ยเอาตัวเลขมาเก็บ18การวิจัยในคนจำนวน 460,000 กว่าคนการรับประทานกาแฟวันละ1แก้วกาแฟดำนะครับมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงการเป็นเบาหวานได้ประมาณ 7% ข้อสุดท้ายที่หมอสรุปมาให้อันนี้หมอสรุปมาเฉพาะหลักๆเนื้อข้อที่6เนี่ยมีการวิจัยว่ากาแฟเนี่ยช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทช่วยลดความเสี่ยงและชะลอโรคทางสมองเช่นโรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันในทฤษฎีหมอว่าน่าจะเกิดมาจากกาแฟเนี่ยกระตุ้นสมองให้ทำงานได้ดีขึ้นใช่ไหมครับโรคสมองเสื่อมพาร์กินสันอัลไซเมอร์คือเซลล์สมองทำงานได้น้อยลงตัวกาแฟก็เลยไปออกฤทธิ์มีส่วนช่วยในหัวข้อนั้นนี่ก็คือคร่าวๆนะครับของประโยชน์ของกาแฟกาแฟดำนะครับไม่ใส่น้ำตาลนะเราไปดูข้อเสียของการดื่มกาแฟกันบ้างสำหรับผู้ที่เป็น slow metabolism หรือตับมีพันธุกรรมนะครับไซโตโครม P1A2 เผาผลาญคาเฟอีนได้ช้ากว่าปกติใครที่เคยเจาะพันธุกรรมไปดูรหัสตัวนี้กันนะครับใครที่ไม่เคยเจาะสังเกตเอาครับการสังเกตเนี่ยพอจะบอกได้ว่าของบางอย่างถ้าเราทานแล้วเรารู้สึกไม่ดีมีอาการตามเนี้ยน่าจะเผาผลาญช้าเราควรจะลดละเลิกนะครับหรือทานน้อยเวลากับคาเฟอีนเข้าไปอยู่ในร่างกายมากกว่าที่ร่างกายอยากได้เนี่ยจะเกิดอาการดังนี้ 1. กระสับกระส่ายนะครับ 2. วิตกกังวล 3. เวียนหัวคลื่นไส้อยากจะอาเจียน 4. ท้องไส้ปั่นป่วนอาจจะมีท้องเสียในบางคนนะครับ 5. นอนไม่หลับไม่สนิทตื่นบ่อยมาปัสสาวะเยอะข้อต่อไปหัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นเร็วมีอาการปวดหัวข้อสุดท้ายมือสั่นใครมีอาการเหล่านี้พอจะอนุมานได้ว่าเซนซิทีฟหรือเผาผลาญคาเฟอีนได้น้อยแน่ๆเลยการรับประทานชากาแฟช็อกโกแลตน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังต้องระมัดระวังมากๆคนที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยควรจะทานวันหนึ่งไม่เกิน100มิลลิกรัมคาเฟอีนต่อวันกลับไปฟังที่หมอบอกเมื่อกี้ว่าตัวไหนมีเยอะตัวไหนมีน้อยนะครับแล้วทานให้อย่าเกินแล้วค่อยๆลดละเลิกไปดูผลเสียข้อที่2คาเฟอีนหรือกาแฟเนี่ยไม่แนะนำในคนท้องเพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยสามารถข้ามไปสู่ทารกได้ทางสายสะดืออาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กได้มีการวิจัยว่าถ้าทานคาเฟอีนในช่วงคุณแม่ตั้งท้องเยอะอาจจะทำให้คลอดก่อนกำหนดอาจจะทำให้ทารกที่เกิดมาตัวเล็กหรือน้ำหนักน้อยข้อที่3ข้อสำคัญการรับประทานกาแฟเนี่ยถ้าเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลก็น่าจะมีประโยชน์บ้างแต่กาแฟในปัจจุบันเนี่ยหลายคนทานเป็นไงครับใส่น้ำตาลเยอะใส่ครีมเทียมเยอะใส่นมข้นเยอะชอบหวานชอบมันชอบครีมใส่วิปครีมอีกต้องระวังให้มากเลยนะครับมีการวิจัยไว้นะครับข้อมูลจากสสส.ว่ากาแฟเย็น1แก้วที่ใส่นมใส่น้ำตาลใส่ครีมเทียมเนี่ยให้พลังงานสูงถึง100 ถึง 400 กิโลแคลอรี่กินเยอะๆนี่อ้วนเลยนะครับและใน1แก้วกาแฟเย็นนะครับขนาดประมาณ20ออนซ์เนี่ยมีน้ำตาลประมาณ3 ถึง 10 ช้อนชาแน่มนุษย์เรา1คน1วันควรจะกินน้ำตาลไม่เกินวันละ6ช้อนชาแบ่งออกเป็นข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็นบวกผลไม้แล้วไม่เกิน6ช้อนชาเจอกาแฟเย็นเข้าไปแก้วเดียว10ช้อนชาเบาหวานมาสิครับแบบนี้น่ากลัวมากนะครับต้องระมัดระวังแ
แถมมีไขมันสูงถึง22กรัมนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบกินกาแฟเย็นหวานมันนี่ต้องระวังมากมีข้อมูลเพิ่มเติมครับจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขว่าลาเต้เย็น1แก้วมีแคลอรี่สูงถึง288กิโลแคลอรี่คาปูชิโน่เย็น1แก้วมีแคลอรี่สูงถึง303กิโลแคลอรี่มอคค่าเย็นอันนี้สูงเลย1แก้วมีแคลอรี่สูงถึง400กิโลแคลอรี่ฟรปปูชิโน่นี่แชมป์เลยนะครับคือมีครีมเทียมมีวิปครีมเข้าไปด้วย1แก้วมีแคลอรี่สูงถึง561กิโลแคลอรี่เยอะมากนะครับวิ่งแทบตายนะออกกำลังกายวิ่งปั่นจักรยานเดินยังได้100เดียวได้150กิโลแคลอรี่นี่กินกาแฟไปแก้วหนึ่งเสร็จเลยคนเราเนี่ยต้องเผาผลาญถึง 7,700 กิโลแคลอรี่นะครับถึงจะได้น้ำหนักลดลงไปประมาณโลนึงเนี่ยชาไข่มุกนี่ก็มีคาเฟอีนนะครับชาไข่มุกมีน้ำตาลเฉลี่ยในตลาดประมาณ 10-18 ช้อนชาเขาให้รับประทานได้ไม่เกินวันละ6ช้อนชาเจอไปแก้วเดียวได้18ช้อนชาโอ้โหเบาหวานมาความดันมาไขมันมาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบโรคหลอดเลือดสมองแตกมาเป็นชุดแคลอรี่ชาไข่มุก1แก้วประมาณ300-400กิโลแคลอรี่น่ากลัวไม่ใช่ตรงกาแฟนะครับสารที่ใส่เข้าไปเติมนี่แหละครับต้องระวังมากๆนี่คือสิ่งสำคัญไปต่อข้อที่4นะครับข้อเสียของการทานกาแฟเยอะเกินไปก็คือการนอนไม่หลับคนที่นอนไม่หลับเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับหรือมีภาวะนอนไม่หลับบ่อยๆต้องหันไปดูซิว่าในแต่ละวันเนี่ยทานชาทานกาแฟทานน้ำอัดลมทานช็อกโกแลตนะครับทานอะไรก็ตามที่ผสมคาเฟอีนเยอะไหมถ้ามีแล้วเราเป็นโรคนอนไม่หลับพยายามหลายวิธีแล้วไม่หายต้องตัดทิ้งเลยนะครับลดละเลิกถ้าเรานอนไม่หลับโกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งน้อยฮอร์โมนเครียดก็จะสูงขึ้นฮอร์โมนเลปตินหรือฮอร์โมนอิ่มก็จะน้อยลงก็จะตื่นมานอนไม่หลับแล้วเป็นไงครับแก่วัยโรคภัยไข้เจ็บมาหิวเยอะก่อให้เกิดโรคอ้วนความดันขึ้นฮอร์โมนเครียดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับถ้าจะทานกาแฟห้ามทานหลังบ่าย2นะครับทานตอนเช้าให้ได้เช้ามากที่สุดและแก้วเดียวแล้วจบแล้วหลังเที่ยงจริงๆเนี่ยหมอไม่ทานกาแฟแล้วข้อที่5ครับกาแฟมีสารคาเฟอีนนะครับสำหรับคนที่เซนซิทีฟเนี่ยทำให้ใจสั่นได้ทำให้หัวใจเต้นเร็วได้ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นต้องระมัดระวังข้อที่6กาแฟเนี่ยเขามีสารขับปัสสาวะโดยธรรมชาติถ้าทานเยอะไปนะครับก็จะปัสสาวะบ่อยถ้ากลางวันก็ปัสสาวะเยอะถ้ากลางคืนก็ต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะนอนหลับไม่ลึกอีกมีผลกับร่างกายอีกแล้วข้อสุดท้ายครับระวังสารปนเปื้อนในกาแฟไม่ใช่แค่กาแฟนะครับอะไรที่เป็นพืชเป็นสมุนไพรก็จะมีการปนเปื้อนมาโดยธรรมชาติอยู่แล้วพยายามเลือกกาแฟถ้าเลือกได้นะครับขอเป็นกาแฟที่เป็นเมล็ดออร์แกนิกนะครับหรือปราศจากสารเคมีและยาฆ่าแมลงมีการวิจัยในปัจจุบันว่าในการคั่วเมล็ดกาแฟเนี่ยก่อให้เกิดสารตัวหนึ่งชื่ออะคริลามาย ACRYLAMIDE อะคริลามายเนี่ยเขามีการวิจัยว่าเป็นสารที่กระตุ้นก่อให้เกิดมะเร็งแต่ตรงนี้เนี่ยต้องไปดูการวิจัยเพิ่มเติมว่าปริมาณมากหรือน้อยแค่ไหนที่มีอยู่ในกาแฟแต่ละแก้วกาแฟคั่วบดเนี่ยจะเกิดสารตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าคาเฟสตอลสารตัวนี้จะทำให้คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงถ้าจะป้องกันก็ต้องมีกระดาษกรองนะครับนึกออกไหมฮะบางทีเราคั่วเรามาชงเลยเนี่ยเราจะเห็นน้ำมันนะครับเป็นมันๆลอยอยู่เราต้องกรองเอาสารนี้ออกนะครับสารนี้ชื่อว่า CAFESTOL คาเฟสตอลทำให้ไขมันสูงถ้าเรากรองด้วยกระดาษแล้วก็โอเคและการป้องกันก็คือทานให้อยู่ในทางสายกลางนะครับไม่มากเกินถ้าให้หมอฟันธงเฉพาะเจาะจงลงไปเนี่ยหมออยากจะแนะนำให้ทุนผู้ฟังว่าควรจะรับประทานไม่เกินวันละประมาณ2แก้วก็พอแล้วครับเพราะคนเราเนี่ยถ้าออกกำลังกายดีเรี่ยวแรงดีความเครียดไม่มีจิตดีหลับดีตื่นมาเนี่ยมีพลังเยอะครับไม่ต้องใช้พลังวิเศษเติมเข้าไปแบบขี้โกงนะครับแต่ถ้าจะทานเพื่อได้วิตามินได้เกลือแร่ได้สารบางอย่างวันละแก้ว2แก้วเนี่ยพอแล้วครับแล้วเลือกเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนี่คือสรุปทั้งหมดของวันนี้คร่าวๆที่เรามาคุยกันว่าโอ้กาแฟข้อดีก็มีเยอะข้อเสียก็มีบ้างอาจจะทำให้ฟันเหลืองด้วยนะครับต้องระวังนะฟันเหลืองฟันดำแล้วต้องไปหาคุณหมอฟันเพราะว่าเขามีสเตนนะครับก็คือสารเคลือบทำให้ฟันไม่สวยวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเราเลยได้มารู้จักประโยชน์ของกาแฟข้อเสียของกาแฟ
อะไรก็ตามทานมากเกินไปอาจจะเกิดโทษอะไรก็ตามไม่ทานเลยก็อาจจะขาดแคลนวันนี้หมอขอฝากไว้เท่านี้ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วเรากลับมาพบกันในตอนหน้ากับรายการ Dr. M Podcast วันนี้หมอขอลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ